รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสำหรับชีวิตที่เร่งรีบในเมืองอยากทำอาหารกินเองที่บ้านก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีเวลาจึงต้องลงเอยกับอาหารสำเร็จรูปทุกที CY เทปนี้จึงขอเสนอตอน Quick Meal เร็วง่ายอร่อยที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถทำอาหารให้อร่อยได้ในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นไปเริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะครับต้มข่าไก่เป็นไหมครับเพื่อนๆเวลาอยากจะทำอาหารกินเองนะครับแต่มันกลับไม่มีเวลาเหลือเลยสุดท้ายนะครับก็ไปเอาอาหารสำเร็จรูปยัดใส่ไมโครเวฟกินกันตายไปงั้นแต่ว่ามันจะอร่อยสู้อาหารที่เราทำกินเองได้ยังไงใช่ไหมครับ Quick Meal เมนูแรกวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเมนูที่เป็นแกงไทยนั่นก็คือต้มข่าไก่นั่นเองฟังดูแล้วแบบมันยุ่งยากอะไรขนาดนี้ใช่ไหมครับอย่าเพิ่งถอดใจไปนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันทำง่ายมากๆเดี๋ยวลองมาทำกันดูเลยว่าจะง่ายแค่ไหนนะครับต้มข่าไก่นะครับมีส่วนประกอบไม่มากนะครับก็คือว่ามีเครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมีเห็ดเราสามารถที่จะใช้เห็ดอะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะครับวันนี้เรามีเห็ดนางฟ้ามาใช้นะครับแล้วก็มีไก่นั่นเองไก่วันนี้เราใช้อกไก่นะครับเวลากินจะได้นุ่มนวลไม่ต้องมีกระดูกติดนะครับไม่ต้องมีหนังติดด้วยทำให้ไม่มันจนเกินไปเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเครื่องสมุนไพรก่อนนะครับนี่เรามีข่านะครับเรียกว่าต้มข่าไก่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ข่านะครับข่าเนี่ยให้กลิ่นที่หอมมากนะครับทำเตรียมข่าเนี่ยเราก็หั่นข่าให้เป็นแว่นเตรียมไว้นะครับเอาผิวข่าออกปอกเปลือกออกหน่อยจากนั้นนะครับเราก็จะหั่นเป็นแว่นไว้เลยจากนั้นมีอะไรอีกมีตะไคร้นี่ใช้ตะไคร้ค่อนข้างอ่อนตะไคร้นี่ก็มีกลิ่นหอมสดชื่นเอามาทำเป็นน้ำตะไคร้ก็หอมหั่นท่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ต้องบุบนี่นะครับเขาเรียกว่าตะไคร้อ่อนนะครับจะมีสีม่วงข้างในนะครับสุดท้ายใบมะกรูดนี่ขาดไม่ได้เลยใบมะกรูดก็เป็นเครื่องสมุนไพรอีกอันนึงที่หอมมากๆฉีกไว้นะครับเนี่ยการฉีกจะทำให้น้ำมันเขาฟุ้งกระจายออกมาสมุนไพรเรียบร้อยนะครับเราจะมาเตรียมไก่กันเลยนะครับไก่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำเท่านั้นเองนะครับหั่นไก่เป็นชิ้นพอคำเตรียมไว้ไก่เสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้วที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับต้มอย่างเดียวเมื่อเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาต้มกันเลยนะครับแล้วใช้น้ำกะทิเป็นพื้นฐานของน้ำแกงของเราเลยเติมน้ำลงไปผสมน้ำแกงของต้มข่าไก่นะครับจะมีความเป็นกะทิแต่ว่าก็จะไม่ข้นจนเกินไปเราสามารถที่จะใช้กะทิสำเร็จรูปก็ได้ถ้าเอาสะดวกนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเวลาเนี่ยแนะนำให้ซื้อกะทิที่คั้นสดมันดีกว่าใช้กลางกะทิคือหัวกะทิผสมกับหางกะทิเนี่ยอัตราส่วนที่เท่ากันได้เป็นกลางกะทินะครับเราจะใช้กลางกะทิเพราะว่าจะไม่ข้นเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้มข่าไก่เนี่ยเป็นน้ำแกงเป็นต้มกะทิที่จะไม่ให้กะทิเราเนี่ยแตกมันมีน้ำมันลอยหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาต้มเนี่ยต้องระวังให้ดีๆต้องคอยคนเพื่อไม่ให้กะทิเนี่ยโดนส่วนที่โดนความร้อนโดยตรงเนี่ยแตกมันก่อนนะครับตอนนี้กะทิของเราเริ่มเดือดอ่อนๆแล้วนะครับเมื่อน้ำกะทิของเราเดือดแล้วนะครับจะใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยเรามีข่าต่อไปก็ตะไคร้นะครับใส่ไปเลยใบมะกรูดของเราตอนนี้นะครับสมุนไพรของเราเนี่ยให้กลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็จะใส่ไก่ไปเลยอกไก่ของเรานะครับมันสุกง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องต้มนานนะครับต้มให้อกไก่พอสุกกำลังดีปุ๊บเขาจะได้ความนุ่มเนียนของอกไก่มากๆนี่นะครับต้มข่าไก่ของเราเนี่ยเราจัดไก่เข้าไปเต็มมากเยอะจริงๆพอไก่เราเริ่มสุกปุ๊บนะครับเราก็จะใส่เห็ดนางฟ้าของเราลงไปเลย
เห็ดที่ดอกเล็กก็ใส่ไปเลยใส่ไปทั้งดอกเลยส่วนเห็ดที่ดอกใหญ่เราก็สามารถที่จะฉีกได้ใช้มือฉีกได้เลยอย่างนี้เวลากินเนี่ยจะได้กินง่ายๆใช่ไหมครับฉีกเห็ดลงไปต้มข่าไก่วันนี้เราไม่ได้ทำขายนะครับเราทำกินเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเคราไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็นไก่เนี่ยเลี้ยงกองได้ทั้งคณะพอเครื่องทุกอย่างได้ลงไปในหม้อแล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมส่วนปรุงรสกันนะครับหั่นมะนาวเตรียมไว้ก่อนแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยนะครับเริ่มต้นจากน้ำปลานี่ก่อนน้ำมะนาวพอใส่น้ำปลาน้ำมะนาวเข้าไปเนี่ยกะทิเราเปลี่ยนสีนิดนึงเห็นไหมครับสีค้ำลงน่ากินมากเดี๋ยวเราจะชิมกันนิดนึงว่ารสชาติเป็นไงตอนนี้มีความเปรี้ยวละเค็มละแต่ยังไม่ถึงดีเติมหน่อยนะครับอยู่ที่บ้านนะครับก็ทำแบบนี้ชิมไปทำไปชิมไปทำไปรับรองอร่อยตอนนี้ความเปรี้ยวความเค็มได้แล้วนะครับเติมสุดท้ายใส่น้ำตาลกันก่อนเสิร์ฟก็อย่าลืมชิมด้วยว่ามันอร่อยจริงอร่อยสุดท้ายสุดเลยเพิ่มความเผ็ดให้กับของเราหน่อยนะครับใส่พริกขี้หนูไปสัก 4-5 เม็ดใครต้องการเผ็ดน้อยก็บุบนิดเดียวพอให้หอมๆทุบไปทุบให้แตกแล้วก็ใส่ลงไปเลยตอนนี้ต้มข่าไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วปิดไฟกันเลยชิมกับไก่ที่เราทำไว้มันนุ่มนวลมากไก่เนี่ยสุกกำลังพอดีนะครับเพราะว่าเราใช้อกไก่เราไม่ต้มให้มันโอเวอร์คุกนานเกินไปส่วนน้ำแกงน้ำกะทิหอมมากได้ความหอมของน้ำกะทิเองแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรที่ผมบอกมาแล้วถ้าทุกคนได้กลิ่นเนี่ยทุกคนจะแบบหอมจริงฟินง่ายแล้วก็ฟินแน่นอนเดี๋ยวจัดจานกันเลยดีกว่าเท่านี้นะครับต้มข่าไก่ที่ทั้งง่ายและอร่อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผ่านไปแล้วนะครับกับ Quick Meal เมนูแรกเห็นไหมครับว่าเป็นเมนูควิกที่ง่ายจริงๆอีก2เมนูที่เหลือเนี่ยผมรับรองว่าทำง่ายไม่แพ้กันจะเป็นเมนูอะไรกันนั้นติดตามช่วงหน้านะครับ